إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار حياكم الله جميعا أيها الإخوة الفضلاء وطبتم وطاب سعيكم وممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا وأسأل الله الكريم جل وعلا الذي جمعنا في هذا البيت الطيب المبارك أن يجمعنا في الآخرة مع سيد الدعاء وإمام النبيين في جنته ودار مقامته إنه ولي ذلك ومولاه Hadirinผู้ร่วมละหมาดวันศุกร์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักทุกท่านถ้าหากว่าเราจะพูดถึงสังคมที่น่าอยู่ที่สุดหรือสังคมที่มีความสันติสุขหรือมีสันติภาพมากที่สุดในโลกดุนยานี้เราคงหนีไม่พ้นสังคมมะดีนะห์อัลมุนัววะเราะห์ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สร้างและสถาปนาขึ้นในยุคเริ่มแรกของอิสลามเป็นสังคมที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى เองได้รับรองว่าเป็นสังคมที่ดีเลิศหรือแม้กระทั่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองในฐานะที่เป็นผู้นำก็การันตีและก็รับรองว่าสังคมหรือในยุคสมัยของท่านเป็นยุคสมัยที่ดีที่สุดเพราะเหตุนี้เองอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ได้กล่าวในกุรอานว่ากุนตุมค็อยรออุมมะตินอุคริจัตลินนัสตะมุรูนบิลมะอรูฟวะตันฮาวนะอานิลมุนกัรวะตุมินูนบิลลาห์สู่เจ้าเป็นประชาชาติที่ดีเลิศที่ถูกอุบัติขึ้นเพื่อมนุษยชาติโดยที่มีการสั่งใช้ในความดีและก็ห้ามปรามในความชั่วและก็ร่วมกันศรัทธาต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالىนั่นคือคำรับรองจากอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ในขณะที่คำรับรองจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในฐานะที่เป็นผู้นำที่ดีที่สุดผู้นำที่ประสบความสำเร็จที่สุดผู้นำที่วันนี้โลกได้จารึกไว้ว่าเป็นบุรุษที่มีอิทธิพลมากที่สุดในโลกนั่นก็คือศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวถึงและก็ได้ให้การรับรองบรรดาซอฮาบะห์ที่เป็นผู้ตามหรือเป็นสมาชิกในสังคมมะดีนะห์ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สร้างและสถาปนาขึ้นในเวลาดังกล่าวท่านนบีได้กล่าวในหะดีษที่รายงานโดยอัลอิมามอัลบุคอรีค็อยรุนนาสกรนีثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าบุคคลที่ดีที่สุดกลุ่มชนที่ดีที่สุดคือกลุ่มชนที่มีการใช้ชีวิตอยู่ในศตวรรษของฉันหรือในยุคสมัยของฉันนั่นก็คือบรรดาซอฮาบะห์
บรรดาซอฮาบะห์ที่มีท่านอบูบักรอัสซิดดีกบรรดาซอฮาบะห์ที่มีท่านอุมัรมีท่านอุสมานมีท่านอาลีและก็ซอฮาบะห์อื่นๆอีกมากมายนั่นคือสังคมที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى หรือแม้กระทั่งนบีเองก็ได้การันตีว่าเป็นสังคมที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดดังนั้นคำถามก็เกิดขึ้นว่าสังคมดังกล่าวนั้นมันมีองค์ประกอบอะไรนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีการสร้างและก็พัฒนาสังคมมะดีนะห์ในเวลานั้นอย่างไรมันมีองค์ประกอบอะไรบ้างที่ทำให้สังคมดังกล่าวนั้นเป็นสังคมที่ดีที่สุดคำตอบนะครับนั่นไม่ใช่อื่นใดยกเว้นสังคมดังกล่าวนั้นมีผู้นำที่ดีที่สุดนั่นก็คือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสังคมดังกล่าวนั้นมีผู้ตามที่ดีที่สุดนั่นก็คือผู้ตามที่มีชื่อว่าบรรดาซอฮาบะห์อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ได้เลือกบรรดาซอฮาบะห์เพื่อมาเป็นมิตรสหายซึ่งเป็นบุคคลที่ดีที่สุดเป็นบุคคลที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ทรงพอใจมากที่สุดในตัวของพวกเขาเพื่อมาใช้ชีวิตและก็ร่วมกันเผยแพร่หลักคำสอนของอิสลามเคียงข้างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและพวกเขาใช้อะไรในการบริหารหรือสถาปนาสังคมดังกล่าวแน่นอนที่สุดว่าสิ่งที่พวกเขาได้นำนั่นก็คือนำเอาอิสลามซึ่งเปรียบเสมือนวิถีชีวิตมาปกครองและก็มาบริหารสังคมมะดีนะห์ในยุคสมัยนั้นดังนั้นวันนี้ถ้าหากว่าเราอยากจะมีสังคมที่ดีอยากจะมีสังคมที่น่าอยู่อยากจะมีสังคมที่ปลอดภัยอยากจะมีสังคมที่เต็มไปด้วยสันติภาพเหมือนกับสังคมที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยสร้างในยุคอดีตเราจำเป็นที่จะต้องกลับไปศึกษากลับไปทำการวิจัยว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีกระบวนการสร้างและพัฒนาสังคมอย่างไรในยุคดังกล่าวท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนับตั้งแต่ถูกแต่งตั้งเป็นรอซูลที่เมืองมักกะเองหรือแม้กระทั่งหลังจากที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอพยพมายังเมืองมะดีนะห์และก็สถาปนารัฐอิสลามเกิดขึ้นที่เมืองมะดีนะห์นบีมีหน้าที่นบีทำอะไรบ้างนบีมีภารกิจสำคัญอะไรบ้างที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำไปในฐานะที่เป็นผู้นำท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำหน้าที่รับใช้มนุษยชาติท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้ชีวิตร่วมกันกับผู้คนในสังคมท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลังจากที่อพยพไปยังเมืองมะดีนะห์อัลมุนัววะเราะห์ได้มีการจัดระเบียบได้มีการจัดระบบและก็วางกฎเกณฑ์ในสังคมท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สร้างความยุติธรรมและก็ความเท่าเทียมกันให้เกิดขึ้นในสังคมเหล่านี้ทั้งหมดล้วนแล้วเป็นภารกิจที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ถูกส่งมายังเราในฐานะที่เป็นประชาชาติของท่านเพราะอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ได้กล่าวในอัลกุรอานว่าวะมาอัรซัลนากะอิลลาเราะห์มะตัลลิลอาลามีนและเราไม่ได้สร้างหรือส่งเจ้ามาโอ้มุฮัมมัดยกเว้นเพื่อเป็นความเมตตาให้กับสากลโลกดังนั้นภารกิจใดก็ตามของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในโลกดุนยานี้ไม่ว่าจะในหน้าที่ของการเป็นนบีไม่ว่าจะในหน้าที่ของการเป็นรอซูลไม่ว่าจะเป็นในหน้าที่ของการเป็นผู้นำของประชาชาติอิสลามในยุคสมัยนั้นหรือแม้กระทั่งเป็นมุรับบีเป็นมุอัลลิมเป็นผู้ที่ทำหน้าที่คอยขัดเกลาบรรดาซอฮาบะห์ล้วนแล้วเต็มไปด้วยขบวนการที่ยุติธรรมและความเมตตาจากอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ดังนั้นพี่น้องผู้ร่วมละหมาดวันศุกร์ที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ทรงรักทุกท่านวันนี้เราต้องการผู้นำที่มีความห่วงใยต่อสังคมผู้นำที่มีความห่วงใยต่อสังคมเช่นที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยมีความห่วงใยต่อสังคมมะดีนะห์ในอดีตครั้งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้อพยพมายังเมืองมะดีนะห์ซึ่งในขณะนั้นเมืองมะดีนะห์ยังคงใช้ชื่อเดิมนั่นก็คือเมืองยัสริบชื่อของยัสริบที่มันหมายถึงการดูถูกดูแคลนแต่หลังจากที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอพยพมายังเมืองมะดีนะห์ด้วยกับความห่วงใยของท่านนบีที่มีต่อสังคมมะดีนะห์ท่านนบีก็เลยรีบทำการเปลี่ยนชื่อจากยัสริบ
มาเป็นอัลมาดีนะห์อัลมุนาววะเราะห์ที่มันบ่งบอกถึงความเจริญที่มันจะเกิดขึ้นในภายภาคหน้าวันนี้เราต้องการผู้นำที่มีความรักต่อสังคมเช่นที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่มีความรักที่เต็มเปี่ยมต่อสังคมมะดีนะห์ในสมัยนั้นด้วยกับหะดีษบทหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยขอดุอาต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى อัลลอฮุมมะฮับบิบอิลัยนัลมะดีนะตะกะฮุบบินามักกะตะเอาอัชัดโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ทรงประทานความรักของเราที่มีต่อเมืองมะดีนะห์เช่นที่พวกเรารักเมืองมักกะหรือมากกว่าเมืองมักกะซะอีกนั่นคือความรักของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่บ่งบอกว่าเมืองที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะบริหารจะปกครองเป็นเมืองที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรักมากที่สุดพร้อมกันนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็มีการสร้างระเบียบและกฎเกณฑ์การใช้ชีวิตให้มันน่าอยู่มากขึ้นในสังคมวันนี้เราต้องการผู้นำที่มีความห่วงใยมีการเอาใจใส่ต่อความเป็นอยู่และก็ความเดือดร้อนของประชาชนเช่นที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เคยเห็นความเดือดร้อนที่มีความห่วงใยต่อบรรดาซอฮาบะห์หรือชาวมุสลิมที่ใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองมะดีนะห์อัลมุนาววะเราะห์ครั้งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฮิจเราะห์ไปยังเมืองมะดีนะห์ชาวมะดีนะห์เองที่มีสวนอินทผลัมหรือสวนหรือเกษตรอื่นๆหรือแม้กระทั่งชาวมุฮาญิรินชาวมักกะที่ร่วมอพยพพร้อมกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีพบเจอในยุคสมัยดังกล่าวนั้นอุตสาหกรรมเศรษฐกิจการค้าขายอยู่ภายใต้น้ำมือของคนยิวที่เมืองมะดีนะห์ชาวมุสลิมในยุคสมัยนั้นถูกคุกคามถูกอาธรรมหรือถูกริดรอนสิทธิต่างๆนานาจนกระทั่งด้วยกับความห่วงใยของผู้นำอย่างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีก็เลยมีการที่จะสร้างสังคมหรือสถานที่อุตสาหกรรมหรือตลาดนัดใหม่เพื่อที่จะให้มุสลิมสามารถที่จะทำการค้าขายโดยที่ไม่จำเป็นต้องไปถูกคุกคามจากชาวยิวนั่นคือความห่วงใยของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่มีต่อชาวมุสลิมหรือคนที่เป็นประชากรหรือประชาชนที่อยู่ภายใต้การนำของตัวเองวันนี้เราต้องการผู้นำที่มีความยุติธรรมเหมือนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่พยายามจะนำขบวนการยุติธรรมซึ่งเป็นหัวใจหลักในการบริหารจัดการสังคมขบวนการยุติธรรมที่ไม่เลือกปฏิบัติไม่ว่าจะกับผู้คนที่มีฐานะด้อยหรือกับผู้คนที่มีฐานะสูงส่งก็ตามดังเช่นที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพยายามที่จะนำขบวนการนี้ขบวนการยุติธรรมเพื่อมาบริหารจัดการกับสังคมให้มันประจักษ์ชัดครั้งหนึ่งเหตุการณ์ที่มีการลักขโมยเกิดขึ้นในสังคมเมืองมะดีนะห์จนกระทั่งมีการใส่ร้ายป้ายสีว่าผู้ที่ทำการลักขโมยดังกล่าวนั้นนั่นก็คือลูกสาวของท่านนบีหรือท่านหญิงฟาติมะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาจนกระทั่งในท้ายที่สุดสิ่งที่บ่งบอกว่าท่านนบีเป็นผู้นำที่อุดมไปด้วยความยุติธรรมและพร้อมที่จะนำหลักยุติธรรมซึ่งเป็นหัวใจหลักนี่มาใช้จริงๆในสังคมท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวให้กับบรรดาซอฮาบะห์ว่าอินนัมะอัฮละกัลลซีนมินกับลิกุมอันนะฮุมกานูอิซาซะรกะฟีฮิมอัชชะรีฟตะรกูวะอิซาซะรกะฟีฮิมุฎฎออีฟอะกามูอะลัยฮิลฮัดวัยมุลลอฮ์لو أن فاطمة بنت محمد سرقت لقطعت يدها หะดีษรายงานโดยอิหม่ามมุสลิมท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอินนัมะอัฮละกัลลซีนมินกับลิกุมแท้จริงแล้วบรรดากลุ่มชนในอดีตที่พวกเขาได้รับความหายนะเนื่องด้วยเมื่อใดก็ตามในหมู่พวกเขาที่มีการลักขโมยเกิดขึ้นแต่ผู้ที่ทำการลักขโมยเป็นคนที่ชะรีฟเป็นคนที่มีฐานะสูงส่งเป็นคนที่มีเกียรติแต่เมื่อพบเจอว่าคนที่ลักขโมยเป็นคนที่มีเกียรติเป็นคนที่สูงส่งพวกเขาก็ละทิ้งในการที่จะทำการลงโทษแต่เมื่อใดก็ตามที่มีการลักขโมยเกิดขึ้นในสังคมและปรากฏว่าผู้ที่ทำการลักขโมยในสังคมดังกล่าวนั้นเป็นบุคคลที่มีฐานะด้อยเป็นปุถุชนธรรมดาในสังคมพวกเขาก็จะมีการทำโทษกับบุคคลดังกล่าวท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้กล่าวلو أن فاطمة
แน่นอนว่าถ้าหากว่าคดีนี้ครั้งนี้การลักขโมยครั้งนี้เกิดขึ้นที่มันเกิดขึ้นในสังคมมะดีนะห์ลูกสาวของฉันฟาติมาเป็นผู้ที่ลักขโมยละกอตอตุยะดะฮาแน่นอนฉันจะเป็นผู้ที่ทำการตัดมือของนางเองนี่เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพยายามอย่างมากที่สุดที่จะนำขบวนการยุติธรรมมาใช้จริงในสังคมมะดีนะห์ในอดีตแต่วันนี้เมื่อใดก็ตามที่มีการกระทำที่เป็นความผิดเกิดขึ้นในสังคมแต่ปรากฏว่าผู้ที่ทำความผิดดังกล่าวนั้นมาจากผู้ที่มีฐานะสูงส่งมีเกียรติในสังคมปรากฏว่าผู้ที่เป็นผู้นำในสังคมดังกล่าวไม่กล้าที่จะแตะต้องหรือทำการลงโทษแต่อย่างใดพี่น้องผู้ร่วมละหมาดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักมากทรงรักทุกท่านการให้ความสำคัญหรือการให้ความตระหนักของท่านนบีในการที่จะนำหลักการยุติธรรมให้เกิดขึ้นในสังคมไม่เพียงแต่เท่านั้นท่านนบีพยายามที่จะทำการปั้นผู้พิพากษาจากบรรดาซอฮาบะห์และก็หลังจากนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้นำส่งไปยังหัวเมืองต่างๆเพื่อที่จะทำหน้าที่ตัดสินบนความยุติธรรมให้กับประชาชนมุสลิมที่อยู่ภายใต้การปกครองของท่านนบีและก็อิสลามในยุคสมัยนั้นด้วยความยุติธรรมที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพร้อมกับการใช้ชีวิตที่ฉาญฉลาดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจนกระทั่งนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสามารถที่จะสร้างสังคมมะดีนะห์ให้เป็นสังคมที่เป็นแบบอย่างเป็นสังคมที่เป็นสังคมแห่งบรรทัดฐานที่ไม่ว่าสังคมใดก็ตามในยุคหลังจากนั้นโดยเฉพาะสังคมมุสลิมจำเป็นที่จะต้องกลับไปศึกษาว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีการสร้างและก็พัฒนาสังคมเมืองมะดีนะห์อย่างไรจนสามารถเป็นสังคมที่มีเกียรติที่สุดเป็นสังคมที่น่าอยู่ที่สุดเป็นสังคมที่วันนี้เราต้องการสังคมแห่งอุดมคติที่ไม่ว่าวันนี้เรามองไปทางซ้ายเรามองไปทางขวาเราก็พบเจอสิ่งชั่วร้ายต่างๆนานาที่มันเกิดขึ้นในสังคมของเราดังนั้นสังคมของท่านนบีถือเป็นสังคมที่มีความสันติมากที่สุดด้วยเหตุนี้เองเราจึงสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนในยุคหลังจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือแม้กระทั่งในยุคเราเองก็ตามสังคมใดก็ตามแต่ที่เขาพยายามจะปฏิบัติตามแนวทางของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการปกครองในการบริหารสังคมเราจะพบเจอว่าสังคมนั้นจะเต็มไปด้วยความสงบเต็มไปด้วยความสันติความสันติภาพก็จะยิ่งทวีคูณในสังคมนั้นแต่เมื่อใดก็ตามสังคมดังกล่าวนั้นได้ละทิ้งแนวทางการปกครองการบริหารจัดการเช่นที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำให้เป็นแบบอย่างการละเมิดสิทธิต่างๆความอายุติธรรมมันก็จะยิ่งทวีคูณในสังคมดังกล่าวเช่นเดียวกันอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมวะมาอัรซัลนาคะอิลลาเราะห์มะตัลลิลอาลามีนบารักัลลอฮุลิวะละกุมฟิลกุรอานิลอะซีมونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد พี่น้องผู้ละหมาดวันศุกร์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักทุกท่านเราได้ทราบไปข้างต้นแล้วว่าสังคมที่น่าอยู่ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สถาปนาขึ้นในยุคสมัยของท่านองค์ประกอบหลักๆนั่นก็คือการมีผู้นำที่ดีอย่างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวันนี้การที่เราจะสร้างสังคมของเราให้เป็นสังคมที่น่าอยู่เราอาจจะไม่ได้ผู้นำที่ประเสริฐเราอาจจะไม่ได้ผู้นำที่ดีที่สุดเหมือนกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่เราสามารถที่จะเลือกผู้นำที่ดีที่สุดที่มีอยู่ณเวลานี้เพื่อมาเป็นผู้นำและก็เป็นผู้ที่ปกครองบริหารสังคมของเราดังนั้นเราจะต้อง
คัดสรรเลือกเราจะต้องกลับไปดูว่าผู้นำในอุดมคติของอิสลามหรือคุณสมบัติที่อิสลามต้องการให้เป็นผู้นำที่มีคุณสมบัติแบบไหนอย่างน้อยที่สุดเป็นผู้นำที่มีความยุติธรรมเป็นผู้นำที่มีอามานะห์มีความซื่อสัตย์เป็นผู้นำที่ไม่คิดคดโกงกับประชากรหรือประชาชนของตัวเองดังนั้นสิ่งที่เราอยากจะฝากให้กับบรรดาผู้นำผู้ที่คิดจะเป็นผู้นำให้กับสังคมมุสลิมจงระวังในการที่ท่านจะเป็นผู้นำให้กับสังคมมุสลิมเพราะในวันกิยามะฮ์ท่านจะถูกสอบสวนจากอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى อย่างแน่นอนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวในหะดีษที่รายงานโดยอัลอิมามอัลบุคอรีมามินวาลินยะลีรอยะตันไม่มีผู้ปกครองหรือผู้นำคนใดคนหนึ่งที่เขาทำหน้าที่ปกครองมุสลิมแล้วเขาเสียชีวิตยะมูตุวะฮุวะกาชุนเขาเสียชีวิตในสภาพที่เขาเนี่ยได้ทำการคดโกงลิดรอนสิทธิของบรรดามุสลิมที่อยู่ภายใต้การปกครองของเขาอิลลาฮารรมัลลอฮุอะลัยฮิลญันนะห์ยกเว้นอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى จะหักห้ามเขาไม่ให้เข้าสวรรค์ของพระองค์องค์ประกอบที่สองหลังจากที่เราได้ผู้นำที่ดีแล้วมันไม่เพียงพอถ้าหากว่าเรามีผู้นำที่ดีที่ประเสริฐเช่นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ตามแต่เราในฐานะที่เป็นผู้ตามเราไม่ได้เป็นผู้ตามเช่นบรรดาซอฮาบะห์ที่เขาได้ทำหน้าที่ผู้ตามที่ดีต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราเองก็เช่นเดียวกันจะต้องกลับไปศึกษาดูกลับไปดูว่าบรรดาซอฮาบะห์เขาเป็นผู้ตามอย่างไรต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและผู้นำที่เราต้องการสังคมที่เราต้องการมากที่สุดคือสังคมที่ใช้อิสลามที่เป็นวิถีชีวิตมาปกครองในสังคมนั้นๆเท่าที่มีความสามารถที่จะปกครองได้มากที่สุดฟัตตะกุลลอฮ์มัสตะตะตุมเอาอิสลามที่เป็นวิถีชีวิตมาใช้ในสังคมมาปกครองมาบริหารในสังคมนั้นๆเท่าที่มีความสามารถมากที่สุดเพื่อที่ท่านจะได้หรือเราในฐานะที่เป็นผู้ตามจะได้กลับไปตอบกับอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى อินนัลลอฮฺวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนอามานุศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดكما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض الله عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين اللهم اهدي قومنا فإنهم لا يعلمون اللهم اصلح أحوالنا اللهم اصلح شبابنا وفتياتنا يا أرحم الراحمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون أقيموا الصلاة